บ้านหนองเขื่อนช้าง ตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม หันมารวมกลุ่มกันทอผ้าพื้นเมือง รวมทั้งทอผ้าลายสร้อยดอกหมาก ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคามเขาก็เฮ็ดให้เฮ็ดนากินมาแต่เก่าน่ะเนาะสมัยปู่ย่าตายายแล้วก็เฮ็ดนงเฮ็ดไร่มาจ้าบ่รู้จักขายดอกตะเกียเก็บไปในตู้ในในโต๊ะไหมจ้ามีแต่ในโทรศัพท์ออกมาแล้วก็ต่อมามีอาจารย์จากมหาลัยพุ่นน่ะออกมามสวเก่าไหมออกมาเล่นบ้านเฮาจ้ามาเบิ่งไทบ้านตำสินอิหยังแม่จ้าเป็นสินตำไรคิดว่าเขามาอิหยังนั่นล่ะจ้าต่อมาเพิ่นก็ให้ไปขายของอยู่มสวเก่านั่นล่ะครับ การก่อตั้งกลุ่มทอผ้าบ้านหนองเขื่อนช้างที่มีมาอย่างยาวนานทำให้กลายเป็นศูนย์สร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านที่นอกเหนือจากการทำไร่ทำนา และผ้าสร้อยดอกหมากยังถูกนิยมนำไปแปรรูปเป็นสินค้าต่างๆจนกลายเป็นสินค้าโอท็อปของที่นี่คือลายมันเล็กแล้วความสวยของมันนะมันจะเล็กๆมันจะถี่มันจะไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนมันทำยากมัดวันหนึ่ง5 วันถึงจะได้ถุงหนึ่งแล้วก็ไม่มีใครอยากทำจ้างมัดตัวหนึ่งก็5 วันถึงจะเสร็จมันก็เลยราคามันก็เลยสูงเป็นพวกเสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อสำเร็จรูปเป็นสูตรผู้ชายสูตรผู้หญิงเป็นชุดแสกชุดราตรีแล้วแต่เขาจะไปออกงานแล้วมันจะเวลามีบุญเบิกบ้านมันก็จะมีงานราตรีสร้อยดอกหมากเขาก็จะเอาไปตัดเป็นชุดราตรีผ้าลายสร้อยดอกหมากมีขนาดดอกเล็กยิ่งละเอียดยิ่งเห็นความสวยงามบ่งบอกถึงความไม่เหมือนใครถือเป็นการสืบสานวัฒนธรรมการทอผ้าพื้นเมืองและยังสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านชุมชนบ้านหนองเขื่อนช้างให้พออยู่พอกินอีกด้วย